วันนี้เปิดคลิปบนรถนะครับมีสปอนเซอร์เป็นรถกระบะไฟฟ้า 100% คันแรกจาก Toyota คันนี้ครับกับ Hilux Travel E นะครับหลายๆคนเองก็น่าจะรอคอยการมาถึงของรถไฟฟ้าจาก Toyota รวมถึงผมเองด้วยนะครับซึ่งผมเนี่ยจริงๆเป็นคนขับรถไฟฟ้าอยู่แล้วครับแล้วก็เชียร์ให้ทุกคนเนี่ยหันมาใช้พลังงานสะอาดกันนะครับการที่เราขับรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ทั้งเวลาขับขี่รวมถึงตอนที่เราติดเครื่องอยู่เฉยๆด้วยนะครับก็ถือว่าแนวคิดโลคาร์บอนเนี่ยเป็นอีกหนึ่งแนวคิดที่เราทุกคนสามารถช่วยกันได้นะครับเดี๋ยวบ้านที่เราจะไปดูวันนี้เนี่ยชื่อว่า House 168นะครับก็ออกแบบโดยน้องๆสถาปนิกจาก Only Human Studio นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับถึงบ้านที่เราจะมาถ่ายกันแล้วนะครับทุกคนก็จะเห็นว่าตัวบ้านเนี่ยดูมีความโมเดิร์นนะครับแล้วก็โทนสีเนี่ยเข้มเท่ดูมีความทัฟเลยนะครับซึ่งก็เข้ากันกับ Hilux Travel E คันนี้นะครับซึ่งดีไซน์ภายนอกของเขาเนี่ยจะเห็นว่ามีความเรียบคลีนแล้วก็เส้นสายน้อยนะครับดูแล้วรู้สึกว่าไม่เทอะทะเหมือนกระบะในภาพจำเดิมๆนะครับโดยแนวคิดการออกแบบคือ Tough and Agile สะท้อนภาพลักษณ์ที่ทรงพลังและคล่องตัวแถมด้วยดีไซน์ด้านหน้าที่เขาให้ชื่อว่า Cyber Sumo นะครับดูแข็งแกร่งมั่นคงทรงพลังแล้วพอเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยหลายคนก็จะรู้ว่ากระจังหน้าไม่ต้องมีรูระบายอากาศนะครับก็เลยออกแบบมาเป็นดีไซน์พิเศษแบบ Grillless นะครับดูสวยเท่พรีเมียมซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยครับอีกอย่างหนึ่งที่หลายคนน่าอยากรู้ก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับคันนี้เนี่ยจะได้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนนะครับซึ่งความจุอยู่ที่ 59.2 กิโลวัตต์อาวครับแล้วก็รองรับกำลังไฟสูงสุด AC จะอยู่ที่ 10 กิโลวัตต์นะครับส่วน DC จะอยู่ที่ 125 กิโลวัตต์ครับแล้วก็ช่องสำหรับชาร์จแบตเตอรี่เนี่ยก็จะอยู่ด้านหน้าทางฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับก็สามารถจะเปิดแล้วก็ชาร์จได้เลยครับอีกอย่างที่อยากพูดถึงก็คือพอเป็นกระบะแล้วเนี่ยแน่นอนว่าต้องมีการลุยน้ำลุยโคลนขับลุยไปได้ทุกที่นะครับหลายคนก็สงสัยว่าแล้วแบตเตอรี่ที่มันอยู่ใต้ท้องรถเนี่ยมันจะเซฟหรือเปล่านะครับซึ่ง Hilux Travel E ตอบโจทย์เพราะเขามีระบบ Water Protection ที่ช่วยให้ลุยน้ำได้ลึกถึง700มิลลิเมตรนะครับส่วนเรื่องแบตเตอรี่ใต้ท้องรถเนี่ยก็หายห่วงเลยนะครับเพราะเขามีการออกแบบให้รถมีโครงสร้างดูดซับแรงกระแทกทำให้แบตเตอรี่ใต้ท้องรถเนี่ยยึดกับเฟรมย่อยที่เป็นเชฟรูปข้าวหลามตัดหรือเรียกว่าเทคโนโลยี Diamond Guard ครับก็จะช่วยปกป้องแบตเตอรี่และชุดขับเคลื่อนไฟฟ้าโดยช่วยลดความเสียหายจากการบิดตัวของเฟรมระหว่างการขับขี่แถมยังมีแผ่นปิดเสริมความปลอดภัยทั้งด้านหน้าและใต้ท้องรถอีกด้วยนะครับเดี๋ยวจากตรงนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันนะครับน้องสถาปนิกรอเราอยู่แล้วครับเวลาจะเข้าบ้านนี่เราก็จะเดินมาตามทางข้างบ้านนะครับเป็นทางฝั่งซ้ายนะใช่ครับโอ้นี่ต้องมีการลอดๆนิดนึงนี่คือ approach คือฟินก็ตั้งใจดีไซน์ให้มันมีความแบบต้องซิกแซกคือต้นไม้มันจะล้ำเข้ามาในทางเดินหน่อยนะใช่ครับก็คือพอตัวบ้านเนี่ยมันดิบมากจากบรีฟของเจ้าของเนี่ยมีการที่มันเห็นท่อดิบพวกนี้เราก็เลยมาคิดว่าแลนด์สเคปเราทำยังไงให้มันยังมีความดิบเพราะฉะนั้นสวนดอกไม้มันอาจจะไม่เข้าเราก็เลยมีความเป็นสวนแบบป่าๆหน่อยจะมีการรีเลทแมททีเรียลของฟาซาดที่เป็นพวกอิฐเทาเนี่ยหรือผนังเนี่ยลงมาที่ตัวพื้นของแลนด์สเคปด้วยแล้วก็มีการที่มันชิฟทิศแบบว่าเป็นแนวตั้งแนวนอนเหมือนเดิมเพื่อจะลดให้มันไม่ดูเป็นทางหนึ่งที่มันยาวเกินไปคือฟีลลิ่งมันจะเหมือนเราต้อง explore นิดนึงนะต้องมีขยับไปมาให้ต้นไม้แบบว่าจริงๆเราให้ความสำคัญกับต้นไม้มากกว่าแมนเมดเพราะฉะนั้นมันก็คือเราต้องการให้ต้นไม้มันเข้ามาและเราหาทางอันนี้จะเห็นว่ามี1ประตูก็คือเป็นประตูจากใช่ก็คือถ้าจอดรถเราก็จะออกประตูนี้แล้วก็กลับมาที่ทางเดินนี้เพื่อจะเดินเข้าบ้านกับฟีลลิ่งมันจะมีความแบบมิสทรีลึกลับหน่อยนะใช่ครับเสร็จแล้วพอเดินมาโอ้อันนี้ก็จะเจอแบบเวลคัมคอร์ทเลยนะครับใช่จากทางเดินที่แบบลมพัดมาตรงเนี้ยแล้วเราก็เข้ามาที่โอเพนคอร์ทตรงนี้ครับตอนนี้ฟินก็พาเข้ามาอยู่ด้านหน้าบ้านแล้วนะครับก็จะเป็นพื้นที่เหมือนเวลคัมคอร์ทที่มันมีการเปิดออกแล้วก็ทะลุขึ้นไปด้านบนเลยด้านบนเนี่ยจะมีการเจาะเป็นแบบช่องโค้งๆแบบนี้ด้วยนะครับซึ่งถือว่าดีไซน์น่าสนใจเดี๋ยวเราจะมาให้ฟินเล่าค่อยๆเล่าให้ฟังเลยว่าจริงๆมันถูกคิดมาจากหลายบ้านนะครับแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยอยากจะให้เล่าให้ฟังก่อนว่าทำไมถึงมีการดีไซน์ approach มาแบบนี้ครับเห็นว่ามันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องของพื้นที่ของไซต์ที่ดินด้วยใช่ไหมฮะใช่ครับก็คือตอนเริ่มแรกเลยอ่ะไซต์เรามาเป็น
พื้นที่ครึ่งไร่หน้ากว้าง20แล้วก็ยาวประมาณ40เมตรทีนี้ด้วยโปรแกรมก็คือทางเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการบ้านแล้วก็มีออฟฟิศอยู่ในพื้นที่เดียวกันเราก็เลยจัดโดยการแบ่งครึ่งให้ทางตัวบ้านเนี่ยอยู่ด้านซ้ายของแปลงแล้วก็ทางออฟฟิศอยู่ด้านขวาทางที่พี่แก๊ปเดินเข้ามาเมื่อกี้ก็คือเวลาจะเข้าบ้านทุกครั้งเจ้าของบ้านจะต้องเดินผ่านช่องทางตรงเนี้ยแล้วเราก็ทำเป็นสวนต้อนรับมาพร้อมกับเป็นช่องลมตรงเนี้ยก้อนข้างหน้าที่เราเดินผ่านมาเมื่อกี้ก็คือจะเป็นส่วนของโรงจอดรถที่ทางเจ้าของบ้านเนี่ยชอบรถต้องการที่จะเปิดแล้วรถออกได้ทุกคันพร้อมกันเราก็เลยต้องเทคสเปซข้างหน้าเนี่ยโดยการที่มันเต็มพื้นที่มันก็เลยมีการชิฟต์ของแมสนิดหน่อยครับจริงๆถ้าเราพูดถึง circulation เนี่ยก็คือจะแยก2ฝั่งชัดเจนเลยคือตัวบ้านอยู่กลางถ้าเกิดว่าเราเข้าทางซ้ายก็คือเจ้าของบ้านเข้าบ้านตัวเองทางขวาจะเป็นช่องทางส่วนของพนักงานเข้าออฟฟิศใช่ครับแล้วก็หน้าบ้านก็พยายามทำให้กว้างที่สุดเพื่อให้จอดรถได้หลายคันที่สุดครับผมครับแล้วก็ทีนี้อีกหนึ่งส่วนที่ถัดจากโรงจอดรถมาเนี่ยมันจะเป็นพื้นที่เหมือนแมนเคฟใช่ไหมฮะใช่ครับกึ่งแมนเคฟแต่ว่าแทนที่ปกติแมนเคฟมันจะต้องมืดเราอ่ะไม่อยากให้มันเป็นความแบบมืดขนาดนั้นเพราะว่าเวลาอยู่ในบ้านตรงส่วน living room เราต้องการให้ยังมองทะลุมาแล้วเห็นสวนแล้วก็ยังเห็นแมนเคฟอยู่แล้วก็มองเห็นรถครับเราก็เลยจัดให้มันเป็นส่วนเวลคัมตรงเนี้ยให้มันมองทะลุได้ไปถึงหน้าบ้านครับก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่แบบเก็บของสะสมงานอดิเรกต่างๆนะครับซึ่งผมมีแบบความชอบในเรื่องของรถยนต์ก็เห็นชัดเจนเลยใช่ครับทีนี้พอมาถึงพื้นที่ส่วนตรงนี้ครับอย่างที่เมื่อกี้คุยกันว่าด้านบนฟินมีการเจาะเป็นช่องกลมๆไว้แล้วก็ต้นไม้แทงทะลุขึ้นไปเลยรวมถึงยังพื้นเองเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีลักษณะของขอบที่มันเป็นโค้งด้วยทำไมมันถึงเกิดเส้นโค้งตรงนี้ขึ้นมาเนื่องด้วยเจ้าของบ้านเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องกับทางประเทศจีนเยอะเชื้อสายจีนด้วยเนาะตั้งแต่โจทย์แรกเลยเราก็เลยคิดว่าทำยังไงให้มันมีความเชื่อมโยงกับทางจีนทางคอนเซปต์เนี่ยเราก็เลยย้อนกลับไปดูที่พวกpainting สมัยเก่าที่เป็นแบบว่าเป็นตีบแบบ isometric ใน painting เราก็ไปเลือก painting หลายๆรูปมาเพื่อเราจะมา decode ออกมาว่ามันมี space แบบไหนของแบบทางบ้านที่เป็นคอร์ดจีนหรือว่าทางแบบปราสาทหรืออะไรของจีนประมาณนั้นเราก็ถอดมาเป็น 3D diagram แล้วเราค่อยเอา 3D diagram เหล่านั้นมาประกอบกันเป็นบ้านหลังนี้ขึ้นมาแต่ว่าเนื่องด้วยการที่โปรแกรมมันค่อนข้างจะแน่นบาง element หรือ design language ของตัว diagram นั้นมันก็ถูก shift หรือแบบเปลี่ยนแกนบ้างอย่างเช่นตัววงกลมที่พี่แก๊ปบอกตรงเนี้ยก็คือทุกคนน่าจะเคยได้ยิน moon gate ของจีนอันนี้ซึ่งเด่นชัดมากแล้วก็เอา moon gate เนี่ยแทนที่เราจะเป็นทางเข้ากลมเรามาพลิกแกนให้เป็นแนวนอนซึ่งก็กลายเป็นวงที่ต้นไม้เนี่ยทะลุขึ้นไปรวมถึงก็เป็นเสี้ยวของวงกลมมาบนพื้นเพื่อมารับตรงนี้ซึ่งวงกลมเนี้ยถ้าเราดูในแปลนมันจะเกือบต่อไปข้างหลังที่เป็นคอร์ดข้างหลังบ้านทีนึงใช่แล้วก็จะมีพวกเอลิเมนต์ที่บางทีมูลเกตอาจจะไม่ได้เป็นกลมมันจะเป็นเหมือนแบบเป็นดอกไม้เราก็มาใส่ในเอลิเมนต์ที่เล็กลงมาอย่างเช่นเสาที่พี่แก๊ปเห็นตรงเนี้ยทางวิศวกรขอให้เป็นไซส์เหล็กค่อนข้างใหญ่เลยเราก็บอกว่างั้นเราขอเป็นเล็กลงแล้วประกอบกันเป็น4อันให้ cross section มันเป็นเหมือนดอกไม้ได้ไหมเพื่อลดทอนความใหญ่ของมันให้มันมีแสงกับเงาที่มันกระทบลงมาซึ่งพอจากอันเนี้ยสเกลเนี้ยมันก็คือถอดกลับลงไปจนไปถึงเป็นตัว handle ประตูอีกมือจับประตูด้วยใช่แล้วก็เป็นภาษาเดียวกันที่เราค่อยๆใส่เข้าไปครับก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยๆถอดรหัสให้ฟินเล่าให้ฟังต่อเนื่องไปแล้วกันนะครับทีนี้ให้พูดเรื่องอิฐนิดนึงก็ได้เพราะจริงๆเราเห็นตั้งแต่หน้าบ้านแล้วนะเกี่ยวเนื่องกับทางจีนเหมือนกันแหละแมททีเรียลที่มันเป็นภาพจำขึ้นมาในหัวเราเลยคือเวลาเราดูซีรีส์หรืออะไรเนี่ยเราจะเห็นว่าทำไมเมืองเขาเป็นแต่อิฐสีเทาๆดำๆทีนี้เราก็เลยขอทางเจ้าของบ้านว่าเราอยากใช้วัสดุเนี้ยช่วยหาให้เราหน่อยแล้วก็ import เข้ามาจากจีนอันนี้อิฐทุกก้อนนี่คือจากจีนเลยเป็นการ import จากจีนเข้ามาซึ่งเราไม่ได้ใช้อิฐเป็นการแปะผิวเราเป็นอิฐก้อนจริงๆแล้วเรามาก่อเป็นการก่อจริงๆครับแล้วก็วิธีการก่อก็จะมีบางทีก็พลิกตั้งบ้างนอนบ้างใช่ไหมเป็นเรื่องของ efficiency ถ้าเราเป็นแนวตั้งทุกอันเรียงกันมันก็จะแบนแต่มันจะประหยัดที่สุดแต่ว่าถ้าเราเป็นนอนมันก็จะเริ่มมีเส้นที่สวยขึ้นแต่มันก็จะเปลืองมากเราก็เลยหาโซลูชันที่ครึ่งนึงเป็นสลับแล้วก็จะได้เอฟเฟกต์ที่มันมีเดปมีเงากลายเป็นดีไซน์ออกมาอย่างเมื่อกี้ตอนพี่เดินตามทางพี่จะเห็นว่าอิฐแต่ละก้อนมันจะมีปั๊มอะไรบางอย่างด้วยนะมันเป็นเหมือนตาสัญลักษณ์ของแบรนด์เขาอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
ก็เป็นการยืนยันว่าทุกก้อนก็มาจากจีนอะไรอย่างเงี้ยนะ ใช่ โอเคฮะงั้นเดี๋ยวให้ฟินพาไปด้านไหนครับ ได้ครับ เข้ามาก็จะเป็นพื้นที่ส่วนของ dining แล้วก็ pantry นะครับ ใช่ครับ แล้วก็จะมีเป็นประตูบานเฟียมที่เปิดออกไปยังส่วนหลังบ้านได้ด้วยเดี๋ยวให้ฟินพูดถึงทางเข้าด้านหน้านี้ก่อนเลยนะครับ ได้ครับก็จากที่เราเดินทางเข้าบ้านเข้ามาเรื่อยๆ ครับ ที่จะเห็นว่าเราค่อยๆสเต็ปสูงขึ้น ครับ เราก็ค่อยๆบีบสเปซ ครับ โวลูมให้มันน้อยลง อ่า เพื่อให้มันอบอุ่นขึ้นเรื่อยๆก่อน ครับ แต่ว่าพื้นเนี่ยจะใช้แมททีเรียลเดียวกัน อืม มาเป็นทรายล้างที่เป็นสีเทาหน่อย อืม ก็คือแล้วก็ลามเข้ามาตรงที่ถอดรองเท้าในบ้าน ครับ หลังจากนั้นเราก็ค่อยสเต็ปขึ้นมาตรงเนี้ย ขึ้นมา ด้วย texture ที่เกือบๆมองแล้วเหมือนเกือบๆเหมือนกัน อืม แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นหินขัด แล้ว ครั ก็ บ เปลี่ยนสีมัน ครับ เพื่อให้มันสมูทขึ้น อ่า ใช่ แต่เวลาที่เราเหยียบลงบนทรายล้างมันจะขรุขระหน่อยนะ ใช่ แต่พอ ให้ เป็น รู้สึกว่ามันยังมีความสกปรก สกปรก เพราะเราจะถอดรองเท้าตรงนั้น ครับแต่พอขึ้นมาทรายล้างก็จะเป็นแบบเนียนสมูทแล้วนะครับ ใช่ อืม รวมถึงฝ้าก็คือจะเป็นโซนตรงข้างหน้าเนี่ยที่เป็ ครั น บ ฝ้าไม้ที่เรากดลงมา เพื่อจะทำมีใส่แอร์ด้วย แต่ว่าในเรื่องของโฟลูมให้มันบีบก่อนที่มันจะไประเบิดตรงโต๊ะกินข้าวให้มันกลับไปสูงขึ้น อืมฝ้าไม้นี่ก็ตั้งใจเลือกให้แบบเหมือนหน้ากว้างมันไม่ได้กว้างมากด้วยใช่ไหมฮะ ใช่ครับก็คือเราไปคัสตอมมาให้เป็นแบบเหมือนซอล่อง จริงๆมันไม่ได้มาเป็นแผ่นเดียวไปครับมันจะมาเป็นแบบเหมือนเป็นเซตแต่ว่าเราซอล่องไว้ ครับ ใช่เพื่อให้มันไปรับกับประตูห้องน้ำอีกทีหนึ่งที่เป็นภาษาเดียวกัน ฟังก์ชันตรงนี้ก็จะมีอันนี้ตู้เก็บรองเท้า เป็นตู้เก็บรองเท้าที่ ครั เรา บ ก็ออกแบบให้เหมือนกัน อ๋อ ก็คือเราออกแบบบิวอินทุกอย่าง บิวอินทั้งหมดเลย ทั้งหมดเลยครับ โอ้ครับคือ เรื่อง ดีเทลทุกอย่างวัสดุมือจับอะไรก็คือจะเลือกหมดเลย ใช่เราเป็นคนเลือก โอ้ครับมันจะมีจุดที่น่าสนใจอย่างเช่นตัวสวิตช์ไฟนี้ พวกนี้ก็คือเราเลือกกับเจ้าของหรือว่าเราเลือกให้เลยฮะ ทางเจ้าของเหมือนเคยทำงานอยู่ในฟิลเกี่ยวกับพวกไฟฟ้าหน่อยชอบ ครับ มีความชอบพวกเรื่องพวกนี้ อืม เราก็เลยคุยกันตั้งแต่แรกบอกว่า ฮะ ถ้ามันจะโชว์ทุกอย่างเป็นท่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วอะเราไม่อยากได้สวิตช์ปกติ อืม เขาก็เลยบอกโอเคเดี๋ยวเขาจะไปหามา เขาก็ไปส่งอันเนี้ยมาให้ ตอนนั้นส่งอยู่ประมาณ 2-3 แบบ ครับ สุดท้ายมันลงตัวกันที่อันนี้ อืม ว่าอยากได้แบบปอกแป๊ก ปลั๊กครับ อ่า มันก็จะเป็นแบบเหมือนวินเทจยุคเก่าหน่อยเนาะ ใช่ใช่ อืมรวมถึงปลั๊กด้านล่างอะไรอย่างงี้ด้วย ใช่ นะ ก็เป็นแบบเดียวกันมาหมด ครับแล้วพอฟินพูดถึงเรื่องระบบก็คือจริงๆตั้งแต่ทางเข้าที่เราเห็น ใช่ การเดินท่ออะไรต่างๆก็คือจะแบบเปลือยหมดเลยนะครับ ใช่เป็นความอยากได้ของเจ้าของครับ ครับ คือต้องการเห็นท่อ อันนี้คือเป็นโจทย์แรกเลยด้วยนะ ใช่อยากเห็นท่อ อยากเห็นบีม ครับ เหล็กอยากเห็นท้องปูน อ่า เราฟินิชชิ่งแต่ว่า อืม เราฟินิชชิ่งให้มันเป็นแบบธรรมชาติอะ ครับ ไม่ใช่ว่าเราแบบปล่อยเลย คือเรามีการเคลือบเพื่อให้มันอยู่ได้นาน อืม แต่ว่ามันเป็นแบบยังคงเป็นสีธรรมชาติของมัน ครับอย่างสมมติถ้าไล่ไปตัวคานเหล็กเนี่ยมันจะไม่ได้เป็นแบบดำเนียบๆใช่ไหมฮะ ใช่ใช่ก็คือตรงเนี้ยพอหลังจากที่ตอนก่อสร้างเราปล่อยให้มันเป็นสนิมมาแล้วกัน ครับ สุดท้ายอ่ะเรามาลูบเหมือนเอาตัวสนิมออก ให้มันกลับมาสะอาด แต่ว่ามันไม่มีทางกลับไปเป็นสีดำเหมือนเดิม แล้วเราก็จะเคลือบใสเป็นแบบเหมือนผิวซาตินหน่อยเคลือบไว้ แต่คือถ้าเป็นคนอื่นเขาอาจจะเคลือบตั้งแต่แรกอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม ใช่คนหนึ่งเขาจะแบบสั่งตั้งแต่สั่งมา อืม มีสีกันสนิมมาเลย ครับ เราค่อยมาทาสี แต่เนี้ยเราคือไม่เอาสี แล้วการที่จะได้สีที่มันออกแบบน้ำตาลม่วงแบบนี้เนี่ยมันต้องทิ้งไว้นานแค่ไหนฮะ ตั้งแต่เริ่มจนก่อสร้างเสร็จแล้ว ก็คือแบบ มาเคลือบสุดท้าย หลายปีเลยก็ปล่อยให้เป็นตามนั้นเลย ใช่ นะฮะ อยากให้มันเป็นเหล็กจริง อืม ๆไม่ได้มีตายตัวแบบมันจะออกมาม่วงนะ อ่า ไม่ได้ซีเรียสตรงนี้เราอยากให้มันเป็นธรรมชาติของมัน โอเคครับเดี๋ยวเราเดินเข้ามาดูด้านในกันต่อนิดนึงนะครับตอนนี้เราก็เดินเข้ามานะครับแล้วก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะกินข้าวนะครับพอกล้องฟลิปมาฝั่งนี้เนี่ยก็จะเห็นด้านหลังที่เป็น pantry แล้วก็ตรงนี้มีประตูที่เชื่อมไปส่วน ห้องครัว นะครับแล้วก็ด้านหลังเองก็จะมีเซอร์วิสด้วยใช่ไหมครับ ใช่ครับเดินต่อจากครอบครัวไปก็จะเป็นเซอร์วิส ครับซึ่งก็จริงๆเท่ากับว่าบ้านเนี่ยก็สามารถจะเดินจากซ้ายขวาเข้ามาแล้วก็เดินได้โดยรอบเลย ใช่ ครับทีนี้ฟินพูดถึงการดีไซน์ในส่วนของมุมกินข้าวแล้วก็แพนที่นิดนึงครับ ตัวเฟอร์นิเจอร์จะมีความเชื่อมในทางแมทเทียลในสีของมันจากปกติพวกประตูเราจะเป็นแบบไม้สักหรืออะไรพวกนี้แต่ว่าพอเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์เราเลือกเป็นสีไมโอ๊ก ครับ มันก็จะเป็นสีที่อ่อนลง อืม มันก็จะไหลจากตู้เก็บรองเท้าเมื่อกี้มาที่โต๊ะ ครับ แต่โต๊ะเราไม่ได้เป็นคนทำแต่เราไปหามา อืม แล้วก็เป็นคัสตอมไซส์ ครับ แล้วก็
ไหลต่อไปที่เคาน์เตอร์ของพวก pantry เป็นไม้โอ๊กเหมือนกันรวมไปถึงตัวสีเขียวที่เริ่มเห็นว่ามีสีเขียวตรงตัว top pantry ก็คือเราก็ดึงมาจากพื้นหินขัดสีเขียวตรงนี้ที่ไหลขึ้นไปบนผนังด้วยครับว่าจะทักอยู่เหมือนกันว่านอกจากผนังโค้งแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่ามันมีส่วนหินขัดที่มันไหลขึ้นมาตรงนี้ด้วยนะครับใช่ครับแล้วจริงๆอย่างดีไซน์ผนังโค้งตรงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นการเอามาจากความเป็นจีนที่เราบอกในตอนต้นด้วยใช่รวมถึง approach การที่มันเปิดประตูเข้ามาแล้วเราไม่ได้อยากให้มันเจอมุมแหลมตรงนี้พี่ครับใช่เราก็เลยปาดมุมโค้งให้มันสมูทแล้วก็ไหลมาสเปซตรงเนี้ยได้ง่ายขึ้นครับถ้าลงดีเทลส่วนของหินขัดนิดนึงฟินก็บอกว่าก็มีการเลือกสีแล้วก็มีการทดลองทำอยู่ก่อนที่จะมาสรุปเป็นสีนี้ใช่ไหมใช่ครับก็คือปกติหินขัดมันก็ต้องมีการลองแผ่นแซมเปิลอยู่แล้วแต่ทีนี้พอเรากำหนดว่าเราไม่ได้อยากใช้พวกสีปกติที่เขามีกันหรือเราบอกว่าเราอยากใช้สีเขียวเนี่ยสีเขียวที่ปกติเขาใช้กันก็คือจะเขียวที่ถ้าทุกคนนึกออกแบบเขียวอ่อนๆแบบสว่างๆเหมือนฮวงซุยหน่อยเป็นแบบมิ้นหรือบางทีไปศาลเจ้าไปอะไรอย่างนี้ก็จะเห็นอย่างนี้นะใช่แต่ว่าเราไม่ต้องการโทนนั้นคือเรามีในใจว่าเราอยากได้โทนเนี่ยเราก็เลยต้องลองกันแล้วบวกกับเลือกเม็ดหินที่แบบไซส์ไหนอะไรพวกนี้ครับจริงๆของบ้านหลังนี้จะเห็นว่ามันค่อนข้างละเอียดมากเลยนะใช่จะเป็นหินไซส์ยังไม่เล็กสุดบวกกับว่าเราไม่ได้ให้เขาผสมจนมันแน่นมากปกติคือถ้าหินขัดเขาจะแบบว่าคนส่วนใหญ่จะชอบแบบว่าแน่นแต่เรายังต้องการให้มันเห็นเนื้อปูนแทรกให้สีมันออกมันก็เลยไม่ได้แบบแน่นจนเกินไปแล้วก็ส่วนของอย่างผนังด้านหลังเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอิฐเหมือนข้างนอกเลยเหมือนข้างนอกเลยเหมือนเน้นว่าเป็นแบ็คดรอปของห้องครับแล้วก็ถ้าเป็นผนังทางด้านฝั่งนี้นะครับเป็นการฉาบก็คือก่ออิฐแล้วก็ฉาบปูนแล้วเราก็สกิมแต่แทนที่ปกติจะสกิมสีขาวให้มันเรียบแล้วเราก็ทาสีเราเป็นการสกิมเป็นสีปูนแล้วก็เคลือบเป็นเหมือนเคลือบใสเราก็คือต้องคุยกับช่างว่าไม่จำเป็นต้องสร้างลายเยอะปล่อยให้เป็นธรรมชาติของการแบบการฉาบก็เห็นวงการฉาบของเขาเห็นว่าเขาหยุดตรงไหนแบบเป็นการค่อยๆไล่ขึ้นไปจนเต็มผนังครับยังคงเห็นความแบบไม่เนียบนะแล้วก็มีร่องรอยที่มันด่างๆบ้างแต่ก็คือทางเจ้าของเองก็คือตั้งใจอยากให้เป็นอย่างนี้ด้วยคือเราเน้นว่ามันต้องธรรมชาติทั้ง process ทั้ง material ครับแล้วก็ถ้าต่อเนื่องมาถึงด้านบนครับก็จะเห็นส่วนของการเดินงานระบบท่อต่างๆอะไรอย่างนี้เห็นว่าต้องไปหาช่างที่เขามีการเดินแบบนี้เลยใช่ไหมฮะใช่เหมือนกับว่าถ้าช่างไฟปกติก็เขาจะไม่ได้สนใจตรงนี้มากเพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือจะมีฝ้าปิดเราก็เลยเจ้าของบ้านเขาเลยพยายามจะหาช่างที่แบบเข้าใจว่ามันต้องโชว์นะแล้วก็คนที่แบบใส่ใจว่าเขาต้องเดินให้มันเรียบร้อยเหมือนอาจจะบอกว่าเป็นช่างที่ก็มองเห็นความงามของการเดินงานระบบอะไรแบบนี้ใช่แล้วจริงๆค่าตัวเขาหรือค่าแรงเขาก็จะแพงขึ้นด้วยนิดหน่อยต้องใช้เวลามากขึ้นกว่าปกติไหมมากครับเพราะว่าคือต้องคุยกันทุกจุดว่าเราจะเดินยังไงเราจะโชว์แบบไหนท่อไซส์ประมาณเท่าไหร่ไปรวมกันเป็นกล่องไหมหรือเป็นจังชั่นกล่องเป็นจังชั่นกลมเป็นแบบว่าเป็นแถบยาวแบบไหนดีรวมถึงพวกกล่องถ้าพี่แก๊ปเห็นอันกล่องอันใหญ่นั้นอ่ะก็คือคุยกับเจ้าของบ้านว่าเราก็ตีกล่องเป็นแบบกาวาไนท์ให้มันเข้ากันมาครับแต่ต้องบอกว่านี่คือเป็นโจทย์จากเจ้าของอยู่แล้วที่อยากจะโชว์งานระบบอย่างนี้เลยรวมไปถึงตัวก่อนที่จะเป็นระบบด้วยซ้ำตัวพื้นที่พี่แกเห็นเป็นท้องสแลบพื้นปูนก็คือเจ้าของต้องการเห็นในสแลบเนี่ยอันนี้ก็คือเหมือนเป็นแบบแผ่นพื้นสำเร็จแบบนี้เลยนะใช่ครับต้องเข้าใจตั้งแต่เจ้าของบ้านเลยว่าถ้าเราจะเหมือนเลือกเดินทางเนี้ยว่าเราจะแบบเปลือยนะเราจะแบบธรรมชาติเนี่ยมันแพงกว่าบ้านแบบขาวๆครับใช่ฟินจะดีไซน์เป็นบานเฟียมนะครับเราก็สามารถผลักไป2ฝั่งได้แล้วก็ตรงนี้ก็จะเปิดให้ส่วนของระเบียงนี่มันเชื่อมกับภายในเต็มที่เลยนะโอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งมุมที่น่านั่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่สวนหลังบ้านซึ่งจริงๆฟินมีเกริ่นไว้แล้วว่ามันเป็นพื้นที่ส่วนที่จะเชื่อมโยงระหว่างบ้านกับออฟฟิศใช่ไหมฮะใช่ครับอันนี้เราก็พอเห็นแล้วว่าไอ้ทางเข้าที่เป็นแบบเหมือนเรียกว่าเป็นซอยทางด้านขวาแล้วกันอันนี้สำหรับพนักงานออฟฟิศซึ่งสามารถจะมาเชื่อมโยงตรงนี้ได้ใช่เพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ยต้องการให้
พนักงานเนี่ยสามารถมาทานข้าวด้วยกันได้ก็เลยจะเห็นว่าโต๊ะใหญ่หน่อยแล้วก็จะมีครัวที่ค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าเจ้าของบ้านชอบทำอาหารแล้วก็อย่างตรงนี้ที่เรามีคุยกันตั้งแต่ตอนเวลคัมพอร์ตด้านหน้าที่มันจะเห็นขอบที่โค้งๆตรงนี้ก็คือโค้งมันคือเป็นเราพยายามจะเป็นโค้งที่ต่อกันมาจริงๆไอ้โค้งนี้ก็คือมันก็มาจากเรื่องของภาษาหรือ element ในแบบจีนด้วยใช่ไหมใช่ครับและในแนวทางการดีไซน์พื้นที่สวนด้านหลังบ้านเนี่ยมีคิดไว้ยังไงบ้างฮะโจทย์แรกเจ้าของบ้านไม่ต้องการสวนที่ใหญ่มากทีนี้พอมันมีตัวลานที่เป็นต่อโค้งมาเนี่ยมันก็เลยตอบโจทย์ว่าเราให้ลานกิจกรรมเขาเพิ่มเพื่อจะมาปาร์ตี้อะไรกันตรงนี้บวกกับมีระเบียงตรงนี้ที่ออกมานั่งแล้วขายังลอยอยู่ให้มันคอนเนคกันเป็นปาร์ตี้สเปซตรงนี้ทีเนี้ยมันก็จะเหลือพื้นที่สวนที่ไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นแต่ทำยังไงให้มันยังดูมีความลึกอยู่เราก็เลยให้โจทย์กับทางอาม่าที่ไม่ใช่อาม่าเป็นแบบว่าอายุค่อนข้างเยอะแต่ว่าเขาทำแลนด์สเคปเนี่ยบอกว่าเราอยากได้เนินกับต้นไม้ต้นใหญ่ต้นเนี้ยที่ทางเจ้าของบ้านเลือกไว้เราอยากได้เนินตรงเนี้ยเพื่อให้ต้นเนี้ยเด่นแล้วก็ให้ข้างหลังนั้นน่ะมันดูเหมือนเป็นหลุมลงไปเพื่อมันจะได้รู้สึกว่ามันแบบมันมีที่มันไปไกลกว่านั้นบวกกับต้นไม้ก็จะเริ่มเห็นว่ามันจะมีพวกที่เป็นฝอยๆเยอะขึ้นเพราะว่าเราก็คุยกับทางอาม่าเนี่ยว่าอยากได้ต้นไม้ที่มี texture ที่มันต่างกันเรามองมันเป็นเรื่อง texture กับสีว่าแบบมีชอบฝอยๆใบไม่ต้องใหญ่มากแบบผสมกันเข้าไปให้มันแบบมีความแตกต่างกันเยอะๆครับจริงๆก็ถือว่าน่าสนใจทั้งเรื่องของ texture ที่ต่างกันแล้วก็มีแบบเลเยอร์ซ้อนหลายชั้นสูงต่ำอะไรที่แบบคือทั้งหมดนี้มันก็ช่วยทำให้มิติมันมากขึ้นนะใช่เราจะรู้สึกเลยว่ามันมีความป่าแรนดอมแบบที่ฟินบอกคือจะไม่ใช่กราฟิกอะไรอย่างนี้นะใช่มันจะไม่ใช่แบบพันเดียวแล้วก็เรียงเป็นแนวจริงๆพอเราเห็นผนังฝั่งนี้เนี่ยก็จะรีมายย้อนกลับไปถึงตรงเวลคัมพอร์ตด้านหน้ารวมถึง exterior design ด้วยนะครับเรื่องของฟอร์มเรื่องของรูปแบบหลังคาหรือแม้กระทั่งโทนสีต่างๆเนี่ยทำไมมันถึงมาในเวนี้ย้อนกลับไปมองข้างหน้าบ้านเลยครับก็คือเป็นฟอร์มที่ง่ายมากเป็นแค่หลังคาจั่วแล้วก็จะมีหน้าต่างวงกลมอันนึงตอนที่เราคุยกับเจ้าของบ้านตอนแรกเราพยายามจะหาว่าเขาชอบอะไรทีนี้เวลาเขาส่งรูปที่เขาชอบมาไม่ว่าจะเป็นบ้านหรือเป็นต้นไม้หรืออะไรเราเริ่มเห็นว่าที่มันมีเอลิเมนต์ของบ้านยุคเก่าที่เราไม่รู้ว่าเขาเคยโตมาในบ้านแบบนี้แต่เราทำดีไซน์ประมาณนี้เพื่อเสนอกลับไปเขาก็ถึงแบบจริงด้วยว่าเขาชอบไอ้นี้เพราะว่าเขาโตมาในนี้มันก็เลยเป็นฟอร์มที่ง่ายแล้วก็ลักษณะรูปแบบบ้านในสมัยเก่าเนี่ยอย่างหนึ่งที่พี่จับแล้วก็เห็นได้ว่ามันน่าสนใจก็คือการที่เราเลือกหลังคาที่สโลปมันอาจจะไม่ได้แบบชันมากใช่ไหมครับใช่ครับไม่แน่ใจว่ามันเหมือนบ้านพวกแบบทองหล่อเอกมัยไหมอะไรที่มันจะเป็นลักษณะมีครีบมีอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมใช่ครับก็คือตั้งแต่ที่เจ้าของบ้านส่งรูปมาก็ว่าเราพยายามดีโค้ดว่าเขาน่าจะชอบอะไรแบบนี้มีพวกครีบมากั้นบางส่วนแล้วก็มีหน้าต่างที่เป็นวงกลมซึ่งมันก็ดันกลับไปรีเลทกับมูนเกตที่เป็นจีนที่เป็นกลมอีกเราก็เลยเหมือนมาผสมกันครับพอผลลัพธ์ออกมามันก็มีความเป็นเอกลักษณ์ของตัวมันเองอยู่นะใช่แมทที่เรียลมันจะง่ายมากมันน้อยมากไม้ก็ไม้ธรรมชาติสีธรรมชาติอิฐก็เป็นสีของอิฐเหล็กก็เป็นสีของเหล็กที่ไม่ทาสีฝ้าก็จะเป็นฝ้าไม้มันจะเป็นสีของแมททีเรียลจริงๆรวมไปถึงพวกหินขัดอะไรพวกนี้มันจะเป็นสีของตัวเนื้อปูนเลยครับแล้วอย่างผนังรั้วบ้านนะฮะก็คือเป็นการหล่อเลยใช่เป็นแบบเหล็กแล้วเราก็หล่อผนังเลยแล้วก็ปล่อยแล้วก็ให้มันเป็นแบ็คกราวด์ที่แบบดิบๆของต้นไม้ไปซึ่งอันนี้เราก็มีไม้เลื้อยก็คืออาม่าที่เป็นแลนด์สเคปก็ตั้งใจใช่แล้วก็บอกเขาว่าให้มันมีเลื้อยแบบเลื้อยมาบ้างอย่างอาม่าที่เมื่อกี้ฟินบอกคือหมายถึงว่าเขาเป็นคนออกแบบแลนด์สเคปที่นี่ใช่ครับก็คืออาม่าเขาเป็นแลนด์สเคปเลยอายุ80-90อะไรอย่างเงี้ยใช่แต่เขายังวาดแปลนเองอยู่ด้วยมือแล้วก็คือคุยกับเราตลอดว่าแบบอาม่าจะวางต้นไม้แบบนี้นะโอเคไหมแล้วก็เลือกพันธุ์มาให้ครับน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็จะเห็นว่ารูปแบบก็คือเขาก็คือจะทำงานแบบเป็นแรนดอมอะไรแบบนี้ไหมครับหรือว่าจริงๆทำได้ทุกรูปแบบเหมือนกันเหมือนจะได้ทุกรูปแบบแต่ว่าปิงก็เคยเห็นที่เขาแบบว่ามีความแรนดอมบ้างเราก็เลยคิดว่าอาม่าน่าจะได้เราก็เลยคุยกับอาม่าว่าอยากให้ทำหลังนี้ให้หน่อยครับ
แล้วมาคือมีความเข้าใจเรื่องพันไม้สามารถชี้ได้เลยว่าจุดไหนจะลงต้นไหนอะไรยังไงใช่ครับรวมถึงพวกอิฐที่ปูทางเดินมาอาม่าก็เป็นคนออกแบบให้ว่าแบบอาม่าขอซิกแซกประมาณอย่างนี้โอเคไหมเพราะว่าเจอต้นไม้เนี่ยมันจะพุ่มออกมาเยอะนะก็หลบมันหน่อยโอ้ก็คือทำงานร่วมกับอาร์คิเทคได้สบายเลยใช่โอเคครับเดี๋ยวจากนี้ให้ฟินพาไปดูชั้น2ต่อครับได้ครับหลังจากที่ได้ดูชั้น1ของบ้านหลังนี้เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าอินทีเรียของบ้านเนี่ยดูมีความเรียบง่ายเน้นโชว์โครงสร้างนะครับแล้วก็เผยเนื้อแท้ของวัสดุนะครับก็จะมีความดิบเปลือยดูทัฟเข้ากันกับ Hilux Travel E คันนี้เลยนะครับซึ่งเขาจะออกแบบอินทีเรียมาในคอนเซปต์ Robust Simplicity นะครับดูเรียบง่ายแต่ทรงพลังใช้งานได้จริงครับในส่วนของเบาะนั่งจะออกแบบตามหลักสรีรศาสตร์นะครับหุ้มด้วยหนัง Soft-Tex สัมผัสนุ่มนั่งสบายพวงมาลัยไฟฟ้าแม่นยำควบคุมง่ายพร้อมเกียร์ไฟฟ้า Shift by Wire ดีไซน์ล้ำสมัยใช้งานสะดวกตอบสนองได้รวดเร็วนะครับแถมยังมีหน้าจอขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วรองรับทาง Apple CarPlay แล้วก็ Android Auto ด้วยครับนอกจากนั้นจะมีเทคโนโลยี Dynamic Cloud นะครับที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการควบคุมการทรงตัวและความนุ่มนวลให้ดียิ่งขึ้นโดยเกิดจากการเพิ่มจุดเชื่อมพื้นตัวถังเพื่อเสริมความแข็งแรงของห้องโดยสารพร้อมด้วยระบบช่วงล่างที่นุ่มหนึบเกาะถนนดีด้านหลังแบบ Derdion ที่ออกแบบให้ลดน้ำหนักใต้สปริงนุ่มนวลซึ่งรู้สึกได้ชัดเจนตอนขับขี่ครับอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือเขาจะสามารถปรับเปลี่ยน Multi Terrain Select Mode ได้นะครับลุยได้มั่นใจในทุกเส้นทางออฟโรดทั้งแบบดินทรายโคลนหินและเนินสลับครับตอนนี้ฟินก็พาขึ้นมาชั้น2นะครับจริงๆตำแหน่งของบันไดเนี่ยเหมือนแทบจะอยู่กลางบ้านเลยใช่ไหมครับใช่ครับพี่ครับก็คือเราวางบันไดเนี่ยไว้กลางบ้านเป็นของส่วนที่เป็นของตัวบ้านเลยซึ่งถ้าพี่แกมองไปเนี่ยก็คือฝั่งเนี้ยที่เห็นผนังตรงนี้มันจะเป็นผนังของส่วนออฟฟิศแล้วแต่ว่าทางออฟฟิศเนี่ยไม่สามารถเดินมาได้คือออฟฟิศเขาก็จะมีบันไดแยกของเขาอีกชุดหนึ่งแยกของเขาอยู่ฝั่งโน้นคือถ้าเรามองในแปลนน่ะก็คือจะเหมือนอยู่กลางบ้านแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองแค่ตัดแค่เป็นส่วนบ้านอ่ะมันจะมาอยู่ริมบ้านครับอยากให้พูดถึงแปลนโดยรวมก่อนจะได้เก็ตว่าชั้น2นี่มันมีห้องอะไรบ้างครับก็พอเราเดินขึ้นมาเราจะเป็น Open Floor เลยครับตรงนั้นจะเป็นเหมือนแบบ Living Area ที่เปิดไม่ได้มีห้องกั้นหรืออะไรแล้วก็ Living Area จะต่อไปถึงลานข้างนอกซึ่งจะมีต้นไม้ตัวที่จากชั้น1เนี่ยทะลุขึ้นมาตรงกลางตรง Welcome Court นะครับใช่ทะลุขึ้นมาเพื่อให้วิวตรง Living Room ครับแล้วก็ตรงคอริดอร์เนี่ยก็ยังจะได้วิวต้นไม้นี้อยู่ซึ่งพอเราเดินไปสุดทางแล้วเราเลี้ยวเข้าห้องเนี่ยก็จะเป็น Master Bedroom แล้วก็จะมีห้องน้ำใน Master Bedroom ครับส่วนถ้าเราเลี้ยวช่องเนี้ยก็จะมีห้องนอนอีก2ห้องครับแล้วทางฝั่งหน้าบ้านตรงนั้นนะครับหน้าบ้านจะเป็นห้องฟังเพลงเหมือนห้องแบบสะสมพวกแผ่นไวนิลพวกเครื่องเสียงอะไรของเจ้าของบ้านแล้วก็มีห้องนอนแขกอีกห้องนึงอยู่หน้าบ้านซึ่งจะห้องนอนแขกก็จะได้หน้าต่างวงกลมหน้าบ้านที่เราเห็นครับทีนี้มาถึงพื้นที่ส่วนคอริดอร์ตรงนี้ซึ่งมันก็เป็นเหมือนเส้นทางแกนกลางที่จะแตกออกสู่ห้องต่างๆนะครับแล้วก็อยากถามฟิล์มว่าในแง่ของดีไซน์ต่างๆเนี่ยมันถูกคิดมาจากอะไรบ้างฮะก็ย้อนกลับไปที่คอนเซ็ปต์ที่เราบอกว่าเราไดอะแกรมของจีนมามันมีอยู่ไดอะแกรมนึงที่จะเป็นมีเสาที่มันค่อนข้างจะซ้ำกันเหมือนเป็นไกด์ให้เป็นทางเดินไปเรื่อยๆทีนี้การที่เราจะมาใส่เสาเยอะๆมันจะมาตีกับวงกบของหน้าต่างด้วยเราก็เลยสร้างตัวเนี้ยคือของเขาจะเป็นอาร์คอันเดียวแล้วก็เป็นเสามาแล้วก็เป็นอาร์คตอนจบทีนี้เราก็เลยทำเป็นอาร์คที่มันรีพีทแทนตรงเนี้ยเหมาะที่สุดเพราะว่าจะเดินเข้ามาสเตอร์เบดรูมมันเป็นแกนที่สำคัญต้องแบบเขาต้อง experience ที่ดีก่อนเข้าห้องนอนเนาะแล้วก็มีจอสกายไลท์แต่เราก็ไม่ได้จอสกายไลท์จนเต็มช่องของคอริดอร์เพราะมันก็จะร้อนเกินไปเราทำเป็นแค่เหมือนแบบสล็อตเล็กๆทีนี้มันก็จะเป็นแสงที่มันผ่าเข้ามาเป็นเส้นแต่ก็โดนกั้นด้วยแบบเหมือนครีบที่ซ้ำไปเรื่อยๆใช่แล้วก็ไปจบที่หน้าต่างที่เป็นก็ล้ออาร์ตลงมาเป็นหน้าต่างครับตัววอยด้านหลังมันจะเป็นแบบลักษณะแคปซูลเนาะแล้วก็มองไปตรงนั้นก็คือระเบียงเป็นระเบียงของมาสเตอร์คือย้อนกลับไปว่าบ้านหลังนี้มันก็เกิดจากอย่างที่ฟินบอกทั้งความเป็นจีนความดิบเท่ความอะไรที่สุดท้ายมันมาผสมกันแล้วมันก็เกิด
สไตล์ของตัวเองขึ้นมาแบบที่มีเอกลักษณ์เนี่ยอย่างในแง่ของการสร้างตรงนี้ก็คือหล่อหมดเลยหรือเปล่าครับใช่ครับเป็นหล่อในที่นะครับ อืม ก็คือหล่อทีละคลีบ ครับแล้วอย่างตัวแสงเนี่ยสกายไลท์ด้านบนก็คือเราก็คือปิดเป็นกระจกไว้เฉยๆใช่ครับเหมือนช่องแสงกว้างแค่ประมาณ30เซนนะครับ อ่า แต่เราก็ได้แสงที่แบบโอเค ครับ มันจะมีช่วงที่แบบมันจะฉาบลงมาที่ผนังบ้างเป็นเส้นอะไรอย่างเงี้ย อ่า เพราะมันก็เปลี่ยนไปตามเวลาเรื่อย ครับแล้วก็นอกเหนือจากลักษณะของตัวฟินโค้งด้านบนนะครับพอต่อเนื่องลงมาเนี่ยเราก็ยังคงเห็นโครงสร้างที่มันเผยตัวตนแบบในทุกๆส่วนเลยซึ่งจริงๆมันก็เป็นความตั้งใจของฟินกับเจ้าของอยู่แล้วนะ ๆใช่ครับที่แตกต่างเลยอ่ะคือบ้านหลังเนี้ยชั้นล่างจะเป็นเหมือนโครงสร้างคสล.แต่พอขึ้นมาชั้น2อ่ะเหมือนเสากับคานจะเป็นเหล็ก ครับ จริงๆมันสามารถแบบว่าฉาบปิดไปได้ แต่เราก็คือปล่อย เพื่อเราจะป้องกันแบบไม่ให้มันแคร็กในอนาคตด้วยมันก็เป็นเหมือนซ้อนฟังก์ชันเข้าไป ครับอ๋อจริงๆถ้าเราปิดไปอนาคตมีโอกาสจะ มันก็มีโอกาสจะแคร็ก ตัวคานนี่จริงๆเห็นไซส์แล้วก็ค่อนข้างใหญ่มากเลยเหมือนกันนะครับ ใช่ก็คือจะเห็นว่ามันไม่มีเสาเลยตรงนี้ลากยาวไปเลย ทีนี้เรามาไล่ดีเทลนิดนึงนะครับส่วนของพื้นเนี่ยก็ยังเป็นหินขัดเหมือนเดิมสำหรับชั้น2แต่ว่าเราเปลี่ยนสีแล้วนะ ใช่ครับก็คือเราเปลี่ยนทั้งสีตัวปูนด้วย ครับ แล้วก็เปลี่ยนทั้งตัวหินด้วย ก็คือมันจะเป็นโทนที่สว่างขึ้น รวมถึงตัวเส้นที่เป็นตัวแบ่งหินขัด ครับ จากข้างล่างที่เป็นเหมือนทองเหลืองตรงนี้เป็นอลูมิเนียมให้มันรับกับตัวสีของปูนกับหิน ครับแต่ก็คือเป็นความตั้งใจที่อยากให้ชั้นนี้มัน ดูสว่างขึ้น แล้วก็ส่วนของบันไดลูกตั้งลูกนอนจนถึงพวกราวจับต่างๆเนี่ยก็เห็นว่ามีดีเทลที่น่าสนใจเลย ตัวแผ่นบันไดเนี่ยพี่ครับก็คือเจ้าของบ้านไปได้แบบไม้เก่ามา ครับ แล้วก็เลยมาทำส่วนตัวราวจับก็คือเป็นไม้เดียวกัน ครับ แต่ว่าเราออกแบบให้เป็นแบบเป็นกลม ครับ แล้วก็จะมีดีเทลตรงนั้นที่แบบขึ้นมาจากชั้น1แล้วเราเหมือนตีโค้งมา ก็คือต้องทำเป็นชิ้นพิเศษเหมือนดัดโค้งเหมือนกลึงมาให้มันโค้ง ครับ ให้มันมารับ แล้วก็ถ้าพี่แคปดูจะเห็นพวกตัวตั้งที่เป็นเหล็กตัวเหล็กเนี่ยก็คือเป็นเหมือนเหล็กตันโดยที่เราก็คงเหมือนแนวคิดเดิมว่าเราไม่ทาสีเราก็ปล่อยให้มันถ้าดูใกล้ๆมันจะเห็นเป็นสนิมแต่เราก็เคลือบไว้จริงๆก็ถือว่าพวกนี้มันเป็นดีเทลเล็กน้อยแต่เวลาที่เราเข้ามาอยู่ในบ้านอันนี้แล้วเราได้สัมผัสในแต่ละจุดอ่ะพี่ว่ามันก็ฟูลฟิลนะเราก็จะนึกย้อนไปถึงตอนเราทำด้วยว่าขั้นตอนการทำมันจะมีความพิเศษนะโอเคครับเดี๋ยวจากนี้เราจะไล่ดูปีกทางฝั่งหลังบ้านก่อนก็จะเป็นโซนห้องนอนนะครับก็เดี๋ยวเราเริ่มจากห้องนอนรองกันครับก็มาอยู่ในห้องนอนรองนะครับซึ่งอย่างที่เราคุยกันมาตลอดแล้วว่ามันก็จะมองเห็นวิวของส่วนหลังบ้านได้นะครับเมื่อกี้จากตรงคอริดอร์ที่เป็นโถงหลักเนี่ยมันก็จะมีโถงหนึ่งที่แตกมาย่อยแล้วก็จะแตกสู่ห้องนอนรอง2ห้องซึ่งในแง่การดีไซน์เนี่ยก็คือมันเหมือนกันเลยป่ะฮะเหมือนกันเป็นแปลนแบบมิเรอร์กันเพราะว่าเป็นลูก2คนแล้วก็ให้เท่ากันก็จะอยู่ติดกันเลยนะครับใช่ก็คือเข้ามาปุ๊บเราจะเจอเป็นห้องน้ำก่อนแล้วก็จะมีตู้เสื้อผ้าที่อยู่ข้างนอกห้องน้ำตรงนี้แล้วค่อยเดินมาเจอโซนที่เป็นที่นอนกับมีโต๊ะทำงานอย่างคอนเซปต์ในการดีไซน์ทำไมมันถึงมาเป็นแบบลักษณะตู้แบบนี้ที่มันก็จะมีวิธีการที่เราทำเหมือนฟิลการเข้ามาให้แบบที่ก็ไม่บอกไม่ถูกว่ามันญี่ปุ่นหรือเป็นแบบไทยโลคอลอะไรแบบนี้นะใช่คือเราต้องการให้มันโชว์สตรัคเจอร์เฉยๆเหมือนกับไหนๆทั้งหลังอะเราโชว์สตรัคเจอร์แล้วตู้เราก็อยากสร้างยังไงให้มันโชว์สตรัคเจอร์ของไม้แล้วก็แค่เอาแผ่นมาวางให้มันรู้สึกเหมือนกันง่ายๆแบบไม่จำเป็นต้องแบบปิดอะไรเลยครับมันก็จะเป็นดีเทลเหมือนมีไม้เหมือนเข้าจอยมาประกบเป็นคู่กันอะไรแบบนี้นะครับเป็นดีไซน์ประมาณเนี้ยสำหรับทุกจุดของที่เป็นบิวอินแล้วก็พอเข้ามาผนังเองก็ยังคงเป็นเหมือนเดิมที่บอกว่าเราก็สกิมใช่แต่ว่ามันก็จะเป็นแบบฟิลมันเหมือนแบบปูนเปื่อยแบบนี้นะใช่แล้วก็ฝ้าเป็นไม้กลับมาเป็นไม้นะครับใช่เหมือนกับห้องนอน3ห้องเราจะให้ฝ้ากลับมาเป็นไม้หมดให้มันอบอุ่นครับจริงๆก็จะเหมือนตรงทางเข้าชั้น1เลยแหละใช่แล้วไม้แบบเดียวกันเลยใช่ครับแล้วประตูทางเข้าของห้องนอนแต่ละห้องก็เหมือนกันใช่ครับแล้วก็พอมองไปพี่ว่าก็ในความดิบของวัสดุอะไรต่างๆเนี่ยแต่พอมันมีวิวของธรรมชาติเข้ามามันก็ช่วยเบรกความแข็งความอะไรอย่างนี้ได้อยู่เหมือนกันนะรวมไปถึงพวกซีลิ่งไฮด้วยไปครับจริงๆมันไม่ได้สูงมากครับเราแทนมันด้วยหน้าต่างที่มันมองออกไปได้ครับ
แล้วก็อย่างวิธีการดีไซน์ช่องเปิดที่ฟินทำคืออันนี้เป็นบานฟิกใช่แต่ก็คือถึงพื้นเป็นสูงถึงพื้นเลยเพื่อจะรับตรงทางเดินเข้ามาเพื่อมองมาแล้วทะลุไปเลยครับอันนี้ก็คิดเรื่องของมุมมองมาใช่ส่วนนี้เป็นลักษณะบานเลื่อนนะครับใช่ครับก็เป็นบานเลื่อนที่ใหญ่หน่อยเพื่อเปิดรับลมแล้วก็คุยตะโกนลงไปข้างล่างคุยกันได้ อีกอย่างหนึ่งก็คือห้องนี้เนี่ยสามารถจะมองไปเห็นระเบียงของ Master Bedroom ได้ด้วยใช่จริงๆคือลูก2คนมองเห็นได้เลยครับพ่อแม่ก็มายืนตรงระเบียงแล้วตะโกนเรียกได้ครับคือจริงๆไอ้มุมห้องนอนด้านหลังก็คือเหมือนเป็นตัว L ล้อมขอบดังนั้นมันก็จะคอนเนคกันได้หมดเลยมีอีกอย่างหนึ่งที่แบบอยากพูดเสริมก็คือไอ้ตรงโถงทางเดินที่แตกออกมาสู่ห้องนอนรอง2ห้องเนี่ยพี่จะเห็นว่าไอ้งานระบบข้างบนเนี่ยมันค่อนข้างจะซับซ้อนเลยนะแล้วก็เห็นเลยว่าแบบเปลือยหมดเลยทั้งท่อมีท่อแอร์ใช่ไหมครับท่อน้ำท่อไฟอะไรแบบนี้อย่างพวกนี้เวลาที่เราดีไซน์มันมีความยากหรือซับซ้อนอะไรยังไงเพิ่มเติมไหมครับมีครับจริงๆต้องบอกว่ายากเลย เพราะว่าเราต้องเลือกตั้งแต่ตัวท่อว่าเราอยากได้ท่อแบบไหนถ้าเป็นท่อลมปกติอย่างหรือท่อแอร์ปกติเนี่ยบางทีก็จะใช้เป็นท่อเฟล็กที่เป็นแบบยู่ๆหน่อยทีนี้เราจะโชว์มันก็ไม่ได้แหละเราต้องเปลี่ยนเป็นท่อสไปรัลเพื่อจะแบบให้มันท่อเป็นแข็งๆแล้วมันดูสวยพอมันมาจากหลายห้องนะครับเราจะมั่วมากแล้วก็แบบปิดฝ้าไปไม่ได้เราก็ต้องแบบหาเส้นให้มันแบบเรียงกันให้ดูมีระเบียบหน่อยมันก็ไปยากพวกตรงนั้นบวกกับที่มันต้องประสานกันทั้งแบบช่างแอร์ช่างไฟช่างประปาอันนี้จริงๆพอพูดถึงยากนะจะนัด3เจ้าให้มาเจอกันมันก็เพราะเข้ามาจากคนละที่นะบางทีแบบคนนึงทำให้แบบนี้แล้วมันไม่ลิงก์กับอีกคนนึงก็มีปัญหาเหมือนกันจากห้องนอนรองนะครับเมื่อกี้เราก็จะเดินกลับมาที่คอริดอร์หลักนะแล้วก็เดินตรงเข้ามาสุดเลยนะครับก็จะเจอ Master Bedroom ซึ่งจริงๆตำแหน่งนี้ก็คือหลังสุดของบ้านใช่ครับ private สุดเลยนะครับแล้วก็พอเข้ามาจะเห็นว่าห้องนอนนี่ก็คือแบบลึกเข้ามาเลยครับแต่ว่ามันก็จะเปิดด้านนี้ออกสู่ส่วนหลังบ้านนะใช่อย่างเงี้ยการดีไซน์เป็นยังไงบ้างครับทั้งเรื่องของแปลนแล้วก็เรื่องของการตกแต่งอะไรครับก็ความสูงฝ้าอย่างที่บอกเหมือนในห้องลูกครับก็คือไม่ได้สูงมากแต่ว่าเราได้ความลักชัวรี่จากหน้าต่างที่มันวายเต็มแบบเต็มสเปนครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่แบบเห็นว่ามีการทำผนังโค้งด้วยอันนี้คือมันก็ล้อมาจากส่วนข้างล่างเลยใช่ก็คือล้อภาษาเดิมกลับขึ้นมาแล้วก็มันจะไปเป็นผนังโค้งที่ไปอยู่ในห้องน้ำอีกทีหนึ่งโอเคเลยครับแล้วก็ผนังเนี่ยถ้ามองไปก็มีบางส่วนก็ใช้เป็นอิฐด้วยนะฮะก็คือเราเอาอิฐเนี่ยใช้มาเป็นแบบเหมือนผนังหัวเตียงเหมือนไอเดียเดียวกับข้างล่างที่ตรงห้องกินข้าวว่าให้เป็นแบ็คดรอปเหมือนผนังเนี่ยสำคัญแล้วก็แบ็คดรอปนี้อีกทีหนึ่งว่าหัวเตียงเนี่ยสำคัญครับจริงๆพอเราเดินผ่านในแต่ละมุมของบ้านก็จะเห็นว่าห้องแต่ละห้องหรือสเปซแต่ละสเปซเนี่ยมันจะมีเรื่องของวัสดุที่มันเชื่อมโยงกันตลอดนะจะชิ่งกันไปชิ่งกันมาอะไรครับแล้วพื้นห้องของห้องมาสเตอร์เนี่ยจะแตกต่างจากห้องอื่นนะจะเป็นห้องเดียวเลยที่เป็นพื้นไม้ผิวเหมือนเป็นผิวไม้โอ๊กเป็นเอนจิเนียร์ครับแตกต่างกับฝ้าเหมือนเราก็ต้องการคือไม่ได้สูงแต่เราก็ต้องการให้มันกดอีกให้มันรู้สึกมันแบบห้องนอนมันสงบลงเหมือนเวลาเราออกแบบเราไม่ได้ซีเรียสว่ามันจะต้องแบบสูง3 เมตรสูงแบบ4 เมตรเพื่อให้มันโปร่งเพราะเราเหมือนทางออฟฟิศเชื่อว่าอย่างอื่นมันแทนได้แล้วเราอยากได้ความแบบโคซี่มากกว่าแบบอบอุ่นลงครับแล้วก็จะมีส่วนของประตูบานเลื่อนนะครับที่เปิดออกไปยังระเบียงได้ในส่วนดีเทลของระเบียงเนี่ยอย่างราวกันตกเองก็เป็นเหล็กที่แบบสนิมเหมือนกันใช่ไหมฮะเหมือนเป็นเหล็กแฟลตบาร์เหล็กแผ่นเราก็ไม่ทำสีเราก็เคลือบเหมือนเดิมแต่ว่าอันนี้เราขัดจนมันเวลาจับไปมันไม่ได้รู้สึกว่ามันหยาบเพราะว่าเราเหมือนมันต้องจับจริงๆครับเหมือนพี่รู้สึกว่าดิบด้วยตาใช่แต่ว่าการใช้งานไม่ได้รู้สึกขัดใจอะไรอย่างนี้เนาะเหมือนออฟฟิศชอบคุยกันว่าเราชอบงานดิบแต่ว่าดิบมันต้องรีไฟน์ไม่ใช่ว่าปล่อยอะไรก็ได้ครับแล้วก็มีดีเทลอย่างหนึ่งที่พี่ชอบมากเลยก็คือผนังข้างนอกตรงระเบียงเนี่ยมันจะมีแนวอิฐที่เราก่อเรียงกันมานะแล้วมันก็ต่อเนื่องมาจนถึงขอบพื้นที่ออกไปยังระเบียงเนี่ยใช่ครับพวกนี้เกิดขึ้นหน้างานด้วยครับเหมือนกับว่าพอเราไม่สามารถเคลียร์ดีเทลทั้งหมดเหมือนแบบทุกมุมเล็กๆน้อยๆในแบบได้หรือแบบบางทีการก่อสร้างมันก็คลาดเคลื่อนไปบ้าง
เราเข้าไซต์ค่อนข้างบ่อยเพื่อจะมาแบบดูดีเทลพวกนี้แล้วก็แบบมาจับอิฐกับช่างว่าแบบท่านี้เอาท่านี้ได้ไหมขอท่านี้แบบค่อยๆจูนกันครับทุกจุดตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องน้ำของ Master Bedroom นะครับซึ่งจริงๆแล้วดีไซน์ของห้องน้ำในทุกๆห้องนอนรวมถึงห้องข้างล่างด้วยเนี่ยมันจะเป็นใน direction เดียวกันเลยใช่ไหมครับใช่ครับก็คือมันจะเป็นการใช้กระเบื้องโมเสกแบบแนวยาวผอมๆแต่ว่ามีการเปลี่ยนสีก็คือห้องมาสเตอร์กับห้องน้ำข้างล่างที่รับแขกจะเป็นสีเขียวส่วนห้องอื่นจะเป็นสีโทนขาวครีมแล้วก็พื้นข้างล่างก็จะเป็นแบบเป็นโมเสกดำเหมือนกันจัตุรัสเล็กๆเลยนะครับใช่ครับคิดว่าห้องน้ำน่าจะเป็นแบบจุดภูมิใจที่สุดของเจ้าของบ้าน แล้วก็ใช้เวลานานที่สุดเพราะว่าเขาใช้ในเวลาในห้องน้ำมันนานมากเราก็เลยออกแบบห้องน้ำให้มันใหญ่นิดนึงมีอ่างอาบน้ำที่เขาขอแล้วก็มีชาวเวอร์ฝั่งนู้นแล้วก็เราก็ทำตู้ที่มันแบบเกือบจะเต็มสแปนห้องน้ำเลยจะได้เก็บของได้เยอะหน่อยเราก็บิวอินกระจกเข้าไปเลยแต่ว่าที่พี่แก๊ปเห็นก็คือข้างบนเราจะเจาะสล็อตไว้เพื่อเวลาเข้ามาในห้องน้ำมันยังคอนเนคกับต้นไม้ต้นเดิมที่ข้างนอกที่ทะลุเข้ามาจากชั้นหนึ่งครับอันนี้ก็จะเป็นตรงเวลคัมพอร์ตใช่ครับต้นเดียวกันครับทะลุเข้ามาแล้วก็ตัวท่อทุกอย่างก็คือเปลือยอย่างตัวท่อดูดอากาศก็คือเปลือยแล้วก็ทะลุออกกระจกไปเลยแล้วเราก็มีการเก็บดีเทลเก็บรูเป็นแบบใช้ไม้เก็บส่วนพวกท่ออย่างอื่นเนี่ยคือเจ้าของบ้านแบบอินโวลฟ์มากคือทำเป็นท่อทองแดงแล้วก็คือมาเฝ้าช่างเองแบบพอมันก็ผ่านการใช้งานด้วยกันมันจะมีความดำหรือมันจะเขียวก็คือเจ้าของบ้านต้องการพวกนี้จนกระทั่งเขาต้องหาไอ้ตัวประกับน่าจะเรียกประกับไปตัวล็อกท่อเข้ากับผนังไม่สามารถหาที่เป็นทองแดงสีเดียวกันได้มีแต่ทองเหลืองทำให้มันเป็นคนละสีกันแล้วมันก็ดูใหม่เกินไปเจ้าของบ้านก็นำเอาไปตากฝนตากแบบแช่น้ำจนมันสนิมขึ้นแล้วก็เคลือบเองแล้วค่อยเอามาให้ช่างติดตั้งจริงๆตรงนี้ก็จะเห็นว่ามันก็ยังมีความมันเงาต่างจากตัวท่ออยู่นะแต่นี่ก็คือพยายามทำที่สุดแล้วแหละใกล้เคียงเพราะเราก็บอกว่ายังไงตัวก๊อกมันก็ไม่เหมือนอยู่แล้วนะมันไม่จำเป็นต้องแบบเป๊ะขนาดนั้นครับแต่ก็ถือว่าจะทำงานพวกนี้มันก็ต้องมีใจรักนะแล้วก็ต้องขยันหานิดนึงนะเจ้าของคือแบบว่าแพชชั่นแบบมามากตอนทำครับMaster Bedroom นะครับเราก็เดินย้อนกลับมาทางคอริดอร์นะครับแล้วก็ตอนนี้มาอยู่ทางฝั่งหน้าบ้านแล้วซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ living ของชั้น2นะครับจริงๆมีการดีไซน์ทั้งเรื่องของการใช้งานแล้วก็เรื่องของการตกแต่งยังไงบ้างครับก็พอเราขึ้นมาจากชั้นล่างนะครับก็คือจะเจอไอ้ open space เนี่ยซึ่งเราถือว่าตรงเนี้ยเป็น living room ใหญ่ไปเลยแล้วก็ไม่มีผนังกั้นก็คือทุกคนเดินออกจากประตูมาปุ๊บก็จะเจอตรงนี้เลยทีนี้พอเราได้ตรงนี้มาเราก็เจาะรูวงกลมตัวนี้ก็จะกลับไปรับกับวงกลมตรงนู้นที่เป็นตรง Open Chord เราขึ้นมาถ้าเกิดเราจะเหมือนมีวงกลม2อันใหญ่เพื่อจะรับแสงทั้งจากฝั่งระเบียงแล้วก็จากฝั่งนี้ซึ่งตรงเนี้ยก็โชคดีที่บ้านข้างๆมีต้นไม้ใหญ่แล้วก็เท่ากับเหมือนเราเทควิวของเขาไปด้วยก็เหมือนเป็นเฟรมที่แบบสวยพอดีเลยนะครับใช่เท่ากับว่าเราได้ต้นไม้ใหญ่2ต้นสำหรับ living room แล้วก็มีการ connect ออกไปที่ระเบียงส่วนถ้าเราเลี้ยวมาฝั่งขวาก็จะเจอกับผนังโค้งอีกเพื่อมารับกับผนังโค้งตัวนี้เหมือนเราพยายามลบมุมแหลมออกเพื่อให้มันแบบคอยลีดไปอีกที่หนึ่งตัวนี้ก็จะนำไปเป็นห้องฟังเพลงแล้วก็เป็นห้องนอนแขกข้างหน้าบ้านครับจริงๆการทำผนังโค้งมันช่วยเป็นเส้นแบบนำสายตาได้ดีเลยนะครับทีนี้ในส่วนของห้องฟังเพลงเนี่ยด้านในมันจะมีการตกแต่งโดยที่ผนังอาจจะเป็นไม้หมดเลยใช่เพื่อช่วยอะคูสติกแล้วก็ฝ้าด้วยใช่ไหมครับใช่ครับแล้วก็พื้นเนี่ยจะเหมือนแทบจะปูพรมทั้งหมดเพื่อแบบแอบสอบเสียงหน่อยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งมุมอดิเรกของเจ้าของเขานะครับใช่ครับแล้วก็ถ้าพูดถึงพื้นของห้องนี้ก็คืออย่างที่เคยบอกไปเป็นพื้นหินขัดที่เป็นคนละสีแต่ทีนี้ดีเทลก็คือเราทำเป็นบัวที่เป็นหินขัดเหมือนขัดต่อขึ้นมาเป็นบัวด้วยครับเวลาเราทำความสะอาดแบบพื้นมันจะได้ไม่ไปชนกับผนังสกิมมันจะดำครับ
แล้วก็มันจะมีดีเทลพวกการเดินท่ออะไรต่างๆที่เราก็จะเห็นลักษณะว่าแบบบางทีมันมีการโค้งเฉียงลงมาอะไรอย่างนี้ด้วยนะพวกนี้คือมันเป็นเพราะอะไรฮะอันนี้ก็คือเหมือนคุยกับเจ้าของบ้านไว้ว่าพอมันเป็นท่อหลายๆท่อต่อกันเราไม่ต้องการให้มันเป็นพืชที่แบบไปติดไว้แบนๆกับตัวท้องฟ้าเราก็ต้องการให้มันเหมือนเวลาอยู่ในห้างถ้าพี่แกเห็นมันจะเป็นแบบห้อยลงมาครับทีเนี้ยเราก็เลยต้องการให้มันห้อยแล้วก็โชว์ให้มันเป็นเส้นสายไว้มันก็ทำให้แบบมีไดนามิกมากขึ้นด้วยนะบ้านที่เรามาดูวันนี้นะครับบนชั้น2จะมีการเจาะสกายไลท์นะครับเพื่อให้แสงธรรมชาติเนี่ยส่องเข้ามาบริเวณโถงทางเดินนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีการเจาะช่องแสงอีกหลายจุดเลยนะครับเพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ถือว่าช่วยประหยัดพลังงานไปได้เยอะเลยนะครับเหมือนกับ Toyota Hilux Travel E คันนี้นะครับที่ใช้พลังงานสะอาดครับถ้าเกิดว่าใครสนใจ Toyota Hilux Travel E นะครับก็จะมี2สีให้เลือกคือสีขาวมุก Platinum White Pearl Mica และสีเทาดำ Ash ครับสามารถมาสัมผัสรถจริงได้ที่ Toyota Alive บางนานะครับตอนนี้ก็ให้ฟินพามาตรงระเบียงนะครับซึ่งระเบียงตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดเดียวกันกับเวลคัมคอร์ทด้านล่างก่อนที่จะเข้าบ้านและนี้ก็คือต้นหมากเม่านะครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือตรงนี้เนี่ยมันจะมีเป็นการตกที่มันโค้งเป็นครึ่งวงกลมแล้วก็ล้อไปกับส่วนของโครงสร้างที่มันเป็นกลมๆเหมือนกันนะครับพอเราขึ้นมาชั้น2ที่ระเบียงทีเนี้ยเราก็จะได้เห็นในวงเนี้ยเต็มวงข้างจากมุมบนเราก็เลยคุยกับเจ้าของบ้านว่าเราขอทำราวกันตกตรงเนี้ยให้เขาสามารถออกมาใช้ระเบียงตรงเนี้ยแล้วก็ยังโฟกัสอยู่ที่ต้นไม้ต้นเนี้ยโดยการที่มีโค้งในเนี้ยเหมือนโอบไว้อีกทีนึงดีไซน์ของราวกันตกก็ใช้ภาษาเดียวกันกับระเบียงตรงห้องนอนที่เป็นเหล็กที่เป็นดิบๆอย่างนี้แล้วก็ไปดูพวกเรื่องดีเทลอย่างถ้าพี่แก๊ปดูตรงที่มันไปเจอกันตรงมุมอย่างนั้นอ่ะแทนที่เราจะเป็นเหล็กตรงลงไปเราก็มีการหักมุม45เวลาทุกอย่างที่มันหักมุมแล้วเข้า45หมดตัวตั้งก็หมุนตามแล้วก็เป็นการเลือกระหว่างเหล็กแบบไซส์นี้เป็นแบนแต่ว่าพอตัวซอยปุ๊บเราเปลี่ยนเป็นกลมให้มันแบบมีดีเทลพวกนี้ซึ่งจริงๆเนี่ยมันเป็นสนิมที่ก็เกิดจากการที่เราทิ้งตั้งใจทิ้งมันไว้นะครับแล้วก็เคลือบไปแล้วจริงๆหลังจากนี้ถ้ามันเจอน้ำเจอแดดเจออะไรเงี้ยก็จะคงประมาณนี้ใช่ครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าพวกเนี้ยมันไม่ได้ทนเท่าสีแบบสีน้ำมันมันก็จะทนกว่าตรงนี้ก็คือเจ้าของบ้านก็คุยกันว่าเขารับได้อาจจะแบบ5 ปี7 ปีแล้วค่อยแบบเคลือบใหม่ใช่ครับแต่มันไม่ได้ส่งผลต่อแบบความแข็งแรงของโครงสร้างอะไรครับอย่างมุมเนี้ยที่เรายืนกันอยู่ก็จะเห็นว่าส่วนของผนังภายนอกที่พอมันขึ้นไปชนกับฝ้าไม้ด้านนอกเนี่ยครับต่อกันแบบเนี้ยบเลยนะไม่ได้มีเป็นคิ้วหรืออะไรที่มาปิดจบอีกทีนึงอะไรเงี้ยก็คือต้องก่ออิฐให้เลยขึ้นไปก่อนแล้วก็ค่อยไม้มาชนครับแต่ทีเนี้ยช่างไม้เราเก่งก็คือเขาสามารถตัดได้แบบค่อนข้างคมเลยแต่จริงๆถ้ามองนิดๆก็คือมันจะมีแก็บเล็กๆเลยใช่เพื่อให้มันเหมือนแบบมี shadow line นิดนึงเพื่อให้มันดูเนียบนิดนึงแต่พวกนี้จริงๆก็ต้องเนียบนะถ้าสมมติมีช่องเยอะเกินไปก็อาจจะไม่ดีอีกมีอะไรเข้าไปได้ฝุ่นเข้าได้ตรงนี้ก็คือเราต้องปูเมชก่อนทีนี้หลังจากที่เราได้ดูบ้านครบแล้วก็มันมีจุดหนึ่งที่พี่รู้สึกน่าสนใจคือในความดิบความเปลือยการโชว์โครงสร้างต่างๆของบ้านหลังนี้เนี่ยเรามองด้วยตารู้สึกว่ามันดิบแต่ว่าจริงๆพอเราเข้ามาใช้งานมันจริงๆพี่รู้สึกว่าฟินมีการคิดถึงเรื่องการใช้งานไปแล้วเช่นถึงแม้เป็นสนิมก็ตามแต่จับเนี่ยไม่ได้จะเลอะมือหรือไม่ได้มีปัญหาเรื่องความแข็งแรงที่เมื่อกี้ฟินบอกไปนะครับหรือแม้กระทั่งดีเทลการจบงานต่างๆในแต่ละมุมถ้าเกิดว่าพิจารณาดูดีๆรู้สึกเลยว่าเฮ้ยมันมีความเนียบนะมีความละเอียดมากๆเลยก็เลยอยากให้ฟินเล่าให้ฟังนิดนึงกันว่าในแง่ทั้งการคิดแล้วก็การก่อสร้างมันก็น่าจะมี process ที่แบบยากพอสมควรเลยนะอาจจะเล่าถึงการก่อสร้างก่อนเลยครับก็คือเราต้องคุยกับผู้รับเหมาค่อนข้างเยอะเหมือนทุกสาขาของผู้รับเหมาเลยไม่ว่าจะช่างไฟช่างประปาหรือว่าช่างก่อสร้างเนี่ยเพราะว่าเราต้องการดีเทลที่ค่อนข้างจะละเอียดเราต้องการโชว์เปลือยทีเนี้ยเขาอาจจะไม่ค่อยได้ทำพวกนี้เหมือนเราทำม็อกอัพเป็นมุมไปก็พอได้แล้วก็ค่อยแอพพลายให้มันทั้งหมดส่วนเรื่องแนวคิดว่าทำไมเราถึงต้องทำแบบนี้ตามที่พี่แก๊ปบอกว่ามันดูดิบแต่จริงๆแล้วมันมีดีเทลที่มันเยอะแล้วมันละเอียดคือเวลาเราคุยกันที่ออฟฟิศพี่แก๊ปเราไม่ได้เอมหรือเราไม่ได้ตั้งเป้าว่าเราจะทำงานดิบเราคุยกันตลอดว่าเราต้องการทำงานที่มันเหมือนเพียว
เราใช้คำหนึ่งบ่อยมากคือ honest แบบซื่อสัตย์คือเราต้องการโชว์วัสดุของมันต้องโชว์เนื้อแท้วัสดุต้องโชว์โครงสร้างนอกจาก honesty นะครับก็มีอีก2 factor ก็คือเรื่อง appropriate ว่ามันเหมาะสมไหมไม่ว่าจะเรื่องของงบประมาณหรือฟังก์ชันว่ามัน efficient ไหมมันเหมาะกับ context หรือบริบทนั้นของไซต์ของเจ้าของบ้านไหมแล้วก็ข้อสุดท้ายที่เราคุยกันตลอดว่าอันเนี้ยสำคัญต้องมีคือเรายังต้อง explorative ดีไซน์เราต้องไม่น่าเบื่อไม่ใช่ว่าเราทำออกมาแล้วก็พอโดนทุกอย่างด้วย context ทุกอย่างแล้วล็อกแล้วมันไม่น่าสนใจมันไม่ใช่เพราะตรงเนี้ยเราถือว่าเป็นเรื่องของดีไซน์ล้วนที่เรายังคงต้องคอยเตือนกันว่ามันต้องมีเรื่องความงามด้วย3อย่างทั้งหมดเนี่ยฟินว่าเราไม่ได้หาสไตล์แล้วแต่เคสมันออกมาเองด้วยตามโจทย์ของทุกอย่างคนอื่นอาจจะมองว่าออฟฟิศเราสุดท้ายเรามีสไตล์บางอย่างแต่เราไม่ได้เอมที่เราจะแบบต้องการมีสไตล์ตรงนั้นมันอาจจะออกมาเองครับจริงๆถ้าเกิดว่าเราไม่ได้มาฟัง process แบบนี้เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันมีแนวทางแน่ๆนะว่าจะต้องเป็นแบบนี้แต่จริงๆเหมือนเราก็ให้วัสดุให้ต่างๆมันพาไปเนาะใช่แล้วก็อีกอย่างนึงที่พวกฟินไม่ได้ค่อยใช้คำว่ามันดิบมากเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมองว่าดิบแล้วมันหยาบหรือมันแบบว่าไม่ได้คิดให้ถี่ถ้วนหรือมันเป็นการปล่อยไปตามธรรมชาติซึ่งการปล่อยธรรมชาติมันเป็นส่วนหนึ่งของแนวคิดนั้นแต่ว่าการที่เราจะจบงานให้ได้หรือแบบทำให้มันกลับมาฟังก์ชันแนลทุกอย่างคือว่ามันก็เป็นเรื่องที่ต้องบอกว่ายากกว่าการที่เราจะปิดมันไปทั้งหมดจริงการเลือกวัสดุที่เราเลือกทุกครั้งเราเชื่อว่ายิ่งมันเห็นร่องรอยของการผลิตวัสดุนั้นๆสมมุติไม้เรายังเห็นว่ามันยังมีรอยเลื่อยอยู่อย่างถ้าประตูหน้าบ้านสุดเลยที่จะเห็นว่ามันยังมีเสี้ยนบ้างมันยังมีรอยเลื่อยบ้างเราเห็นว่าการที่มันเห็นเรื่องราวของการมาของ material มันทำให้ดีไซน์มันน่าสนใจมันมีเรื่องราวมันมีชีวิตมันเป็นความยากของการที่เราต้องไปค่อยๆหา material แล้วก็บาลานซ์ระหว่างความเสร็จแบบ complete เลยกับความที่ปล่อยไว้เหมือนเราเล่นชักเกยอร์ตลอดว่าแบบบาลานซ์ตรงนี้โอเคหรือยังซึ่งตรงเนี้ยข้อดีก็คือเราเชื่อว่ามันมีชีวิตมันไม่ได้เพิ่งสร้างเสร็จหรือมันก็ไม่ได้มาอยู่มานานจนเกินไปมันมีเรื่องราวของมันที่มันจะไปต่อแต่ว่าข้อเสียของมันก็คือเราก็ต้องทำความเข้าใจเจ้าของบ้านก็ต้องเข้าใจว่ามันจะไม่ใหม่มันจะไม่ได้สะอาดซึ่งสะอาดตรงนี้หมายถึงมันจะไม่ได้ดูสะอาดแต่ว่าพอเราลูบไปมันสะอาดมันเป็นการที่เราต้องคุยกันค่อนข้างเยอะเรื่องของ maintenance เขาจะต้องดูแล maintenance บ่อยหน่อยเพราะว่าการเคลือบของที่มันดิบพวกนี้มันก็จะมีระยะเวลาที่อาจจะสั้นกว่าการที่ทาทับไปเลยทั้งหมดเหมือนมันเป็นการแลกกันได้ความงามกับได้ความมีชีวิตมาแต่เราก็เหมือนมันมีชีวิตเราก็ต้องคอยเลี้ยงมันใช่